พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ข่อยอยากกินหมักม่วงคักแต่บ้านข่อยบ่มีหมักม่วงเลยเดี๋ยวต้องงัดเทคนิคลับออกมาแล้วเด้อ หมากม่วงที่ว่าแซ่บสุดก็ต้องมะม่วงบ้านตาเฉลิมนี่ล่ะเอามองซ้ายมองขวาบ่มีใครเห็นจัดโลด เอาละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แซ่บแน่ๆปาดหน่วยใหญ่คัก เอาอีกพี่น้องยิ่งสูงยิ่งแซ่บโอ้ยบักหานี่อีกแล้วมึงมาลักมะม่วงบ้านกูอีกแล้วบักเผือกมือนี่มึงโดนกูแน่เฮ้ยสวยแล้วข่อยตาเฉลิมมาโอ้ยหนีก่อนเด้อถ้าไผบ่กล้าไปลักเขาก็ไปสั่งมะม่วงเปรี้ยวในตะกร้าโลดเด้อข่อยปักลิงก์ไว้ให้แล้วสิรอดบ่น้อข่อย